April this year, 2010, we had a concert in the Philippines, Cainta, Rizal. ปีเมื่อเมษายน 2010 นะครับเรามีคอนเสิร์ตกลุ่มของพวกข้าพเจ้ามีคอนเสิร์ตในฟิลิปปินส์ And we noticed that there is this lady who was seated at the back at the beginning of our concert. แล้วก็เราได้สังเกตเห็นผู้สุภาพสตรีคนหนึ่งนั่งอยู่ด้านหลังในห้องฟังคอนเสิร์ต And in the middle part of our concert, she was seated in the middle. แต่เมื่อตอนเราร้องเพลงไปได้สักครึ่งสุภาพสตรีนี้ได้เลือกมานั่งอยู่ตรงกลาง And when we are about to end the concert, she was seated in front. แล้วตอนที่เรากำลังจะจบคอนเสิร์ตของเราสุภาพสตรีนี้มานั่งอยู่ข้างหน้า And after the concert, she approached us. และหลังจากการร้องเพลงเสร็จแล้วสุภาพสตรีนี้ได้มาหาพวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้มาหาพวกเรา And she said that I was so blessed by your songs and testimonies. บอกว่ารู้สึกได้รับพระพรอย่างยิ่งจากเพลงที่ท่านทั้งหลายร้องและการเป็นพยานของท่าน I don't know how, but I want to bring your group to Bangkok. ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบว่าจะนำท่านทั้งหลายไปที่บางกอก She was Ruth Magdato of Rice Church. เป็นสุภาพสตรีที่เป็นสมัยเป็นมาจากโบสถ์แห่งหนึ่ง And we gave her some of our CDs. เราก็ได้มอบซีดีจำนวนหนึ่งให้กับสุภาพสตรีนี้ And what she did, she reproduced it and sell it to her friends. แล้วก็สุภาพสตรีนี้ก็ได้เอาซีดีนี้ไปสำเนาเพิ่มเติมแล้วก็มอบให้กับเพื่อนๆ So by the help of God, we made it to Bangkok last June and July this year. และโดยพระคุณของพระเจ้าเรากลับมาที่บางกอกอีกในมิถุนาแล้วก็กรกฎาคมปีนี้ The brethren there were so inspired, and on the second to the last day of our stay, the following day we'll be going back to the Philippines. แล้วก็ผู้ที่มาร่วมฟังนี้รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งก่อนของวันที่เราจะจากไปกลับไปยังประเทศฟิลิปปินส์ We serenaded the one big family of Bangkok Adventist Hospital. แล้วก็อยู่ที่ครอบครัวหนึ่งในโบสถ์ที่โรงพยาบาลAdventist ของเราที่กรุงเทพ And they talked to us and said that we want you back. แล้วเขาก็คุยกับพวกเราว่าอยากจะให้พวกเรากลับมาอีก And through the help of God, we are here again. และโดยพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าพวกเราก็กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง They sponsored our plane tickets. แล้วเขาได้ให้การสนับสนุนค่าเครื่องบินในการเดินทางไปต่อ Well, during the first time that we were here, there are only 5 of us, so she sponsored only 5. ในครั้งแรกที่พวกเรามาที่ประเทศไทยครั้งแรกเรามีกลุ่มนักร้องเรามี5 คนเพราะฉะนั้นเขาก็ได้ให้การสนับสนุนตัวเครื่องบิน5 บาท And so with us now is my younger sister, May. แล้วก็ข้าพเจ้าก็มีน้องสาวคนเล็กชื่อเมย์นะครับ She looked for some possibilities to be here. แล้วก็ได้มองหาหนทางที่มาร่วมกลุ่มร้องเพลงด้วย And same thing with our other member, lady member. She also looked for some means in order to raise money for her plane ticket. แล้วก็ในกลุ่มพวกเราสุภาพสตรีก็มองหาหนทางที่เราจะหาทุนเพื่อที่จะมีค่าตั๋วเครื่องบินที่จะเดินทางมาที่นี่ But she was offloaded. The immigration didn't let her through. She was denied. ปฏิเสธ จริงเหรอ Yes. In coming here from the Philippines, going here, the immigration didn't let her. คนตรวจคนเข้าเมืองไม่อนุญาตให้เข้ามา And it was a great trial for her because in her birth certificate it stated that she was a male.
So it took her a long time to secure a passport. ก็บอกว่าในใบสุติบัตรเนี่ยเขียนว่าเป็นเด็กชายนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมาตรวจคนเข้าเมืองแต่ว่าเป็นสุภาพสตรีก็เลยใช้เวลามากทีเดียวในการที่จะจัดการนะครับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น She was offloaded together with the husband of Nenen. The husband of Nenen and her, they were both denied. มีสองคนที่ถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าเมืองนะครับแล้วก็รวมทั้งสามีอีกคนหนึ่งนะครับ And they really wanted to be with us and to do the ministry, so they tried again. แต่ว่าพวกเขาทั้งสองที่ถูกปฏิเสธนี้ก็อยากจะมาทำงานรับใช้พระเจ้าด้วยเสียงเพลงนะครับก็เลยได้พยายามขออีกยื่นขอเรื่องอีกครั้งหนึ่ง They looked for some friends who has credit card and borrowed money. แล้วก็มองหาเพื่อนๆที่มีเครดิตแล้วก็สามารถที่จะยืมเงินได้ But then they were offloaded again. แล้วก็ถูกปฏิเสธอีกไม่ให้มา We felt for them because we practiced together. แล้วก็รู้สึกเสียใจนะครับเพราะว่าเราก็ได้ฝึกซ้อมร้องเพลงมาด้วยกัน And maybe we don't know what is God's purpose of that. แต่ว่าเราอาจจะไม่ทราบถึงแผนการขององค์พระผู้เป็นเจ้า But those are just the background of our coming here. แต่อย่างไรก็แล้วแต่พวกเราทั้งหลายก็มาอยู่ที่นี่ Our visa will expire December 12th. วีซ่าของเราจะหมดอายุวันที่ 12 ธันวาคมครับ Our coordinator set an appointment out of Bangkok because of the flood. ผู้ประสานงานของเราที่นี่ได้ประสานงานกับพวกเราแต่เนื่องจากเกิดน้ำท่วม And we have been to Pattaya City and Phuket. เราเคยได้ไปที่พัทยานะครับแล้วก็ได้ไปที่ภูเก็ต And here in Hajai. และที่นี่ที่หาดใหญ่ We do serenading in order for us to have means for our mobilization, our transportation. แล้วก็มีปัญหาบ้างเกี่ยวกับการคมนาคมการเดินทาง And for our exit to Malaysia as well. และเราก็จะต้องออกไปทางต่างประเทศมาเลเซียด้วย The reason why we have to extend our stay is that we are about to do a major concert in Bangkok. เหตุผลที่เราจะต้องขยายเวลาที่จะอยู่ในประเทศไทยเพราะว่าเราจัดคอนเสิร์ตอีกในกรุงเทพ One main reason is that we had visited some non-Adventists in Phuket and they were so inspired with our songs. เพราะว่าเราได้ไปเยี่ยมร้องเพลงกับกลุ่มคนที่ไม่ใช่เป็นแอดเวนติสต์และพวกเขารู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่ง They even cried and they want to refer our group to their friends and they want their friends to hear our songs. อยากจะให้พวกเราไปร้องเพลงกับเพื่อนๆของเรานะครับ We even have an appointment to sing in a Catholic church. และเราได้รับการนัดหมายที่จะไปร้องในโบสถ์แคทอลิกด้วย So these are the reasons why we have to extend. และนี่คือเหตุผลที่ว่าเราจะต้องขยายไปต่ออายุหนังสือเดินทางของพวกเรา The group has no permanent jobs. กลุ่มของพวกเรานี่ไม่มีงานประจำที่เป็นหลักแหล่ง We chose to be that way so that we could reach far places and to minister to เรา them. เลือกที่จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราคาดหวังว่าเราสามารถที่จะไปประกาศพระกิตติคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่แก่ไกลได้ We have been doing our music ministry for 11 years now. เราได้ทำการประกาศพระกิตติคุณโดยใช้เสียงเพลงนี้มาเป็นเวลา 11 ปีด้วยกัน And God made it possible that even though we don't have fixed sponsor, ครับด้วยพระคุณของพระเจ้าถึงแม้ว่าเราไม่มีสปอนเซอร์ที่นายตัว He made it possible for us to reach
this far. แต่ว่าเราก็ยังมีได้รับพระพรที่ยังเดินทางมาที่นี่ได้ And this afternoon, the first part of our presentation, we will be showing you a very good film that will strengthen our belief in the Bible. ในรายการของเราในบ่ายวันนี้นะครับเราจะเริ่มต้นด้วยเสนอภาพวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อของเราในพระคัมภีร์ We will start maybe at exactly 1:30. เราจะเริ่มต้นเวลา1 โมงครึ่งตรงนะครับ And the film will only last 30 to 40 minutes. ภาพวิดีโอที่จะแสดงให้ท่านชมเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45 นาที And after that, และหลังจากนั้น we promise to give you our best to give you inspiration through music and testimonies. และเราสัญญาว่าจะมอบเพลงอันไพเราะที่ประทับใจเราให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง And we are determined to do it till sundown. และเรายังจะมีเวลาที่จะทำเองต่อส่งท้ายสบาโต We want you to bear with us, for we have traveled for quite a long journey to be here. และขอให้ท่านทั้งหลายอธิษฐานเผื่อคุณของพวกเราด้วยเพราะว่าเราต้องเดินทางมาเป็นเวลายาวไกล And what we are asking for you is to attend and bring your friends. และก็สิ่งที่อยากจะขอท่านทั้งหลายก็คือว่าอยากให้ท่านทั้งหลายมาฟังการขับร้องเพลงของพวกเราและนำเพื่อนท่านมาด้วย Okay. Since I will not be mentioning the first part anymore about music reminders. We will do it in the afternoon. Let's go straight. แนะนำกลุ่มของพวกเราก่อนเราจะแนะนำกลุ่มของพวกเราตอนบ่ายนะครับ Don't be upset this afternoon because we have some songs in which maybe you are not aware that they are not supposed to be sung. และเราก็ยังมีเพลงอื่นๆที่ท่านอาจจะไม่ได้ฟังในบ่ายวันนี้หรือว่าไม่ได้ร้องให้ท่านฟังในบ่ายวันนี้ And we will present that this afternoon. แล้วก็เราจะมอบให้ท่านทั้งหลายในบ่ายวันนี้ After graduation from high school in Pasay, Manila, หลังจากที่จบชั้นมัธยมปลายในมะนิลา I didn't go to college right away. พระเจ้าก็ไม่ได้ไปที่เรียนในวิทยาลัยทันที I applied for a job and I was so excited with it. และได้ไปสมัครงานแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับงานที่ทำ And when I handed my resume, they want me back the following day in my business attire. เมื่อข้าพเจ้าได้ส่งไปสมัครและเขียนประวัติของข้าพเจ้าแล้วเขาก็ได้นัดหมายให้มาในวันพรุ่งนี้ And so when I get home, my family gave some advice to me. แต่ว่าเมื่อข้าพเจ้าได้กลับไปที่บ้านครอบครัวทางบ้านได้ให้คำแนะนำอะไร My sister said that in applying for a job, you should look smart. แล้วพี่สาวบอกว่าถ้าจะไปสมัครงานเนี่ยเราจะต้องดูดี While waiting for the interview, you should sit straight and don't talk to your seatmates. เวลาสัมภาษณ์นะครับเราจะต้องพูดดีๆห้ามคุยกันกับคนข้างๆนะครับ For the personnel officers are all psychologists. เพราะว่าพนักงานล้วนแต่เป็นที่สัมภาษณ์เราล้วนแต่เป็นนักจิตวิทยา And I kept that in mind. พระพุทธเจ้าก็จดจำคำพูดนี้ไว้ตลอดเวลา I was asked to report 8 a.m. I arrived 7:45 a.m. และเขาบอกให้ข้าพเจ้าไปที่ทำงานเวลา 8 โมงแต่ข้าพเจ้าไปถึงที่สมัครงานเวลา 7:45 นาที So I was expecting that there are a lot of applicants, but I am alone. แต่ว่าทีแรกคิดว่าจะมีคนมาสมัครเยอะแยะแต่ว่ามีข้าพเจ้าเพียงคนเดียว So talking to the seatmates is already given. I will not talk because I have no companions. เพราะว่าถ้าพูดคุยกับคนที่นั่งข้างๆก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าวันนั้นไม่มีใครมา So
So I keep on sitting straight and smiling to every person I แล้วข้าพเจ้า see. ก็นั่งตัวตรงแล้วก็ยิ้มให้กับทุกคนที่ผ่านไปมา So after 1 hour had passed, หลังจากเวลาผ่านไป my name is not yet being called. ไม่มีใครมาเรียกชื่อข้าพเจ้า Then another hour had passed. และอีกชั่วโมงหนึ่งผ่านไป I've been sitting there for 2 hours, sitting straight. แล้วนั่งตรงๆอยู่ที่นั่น2 ชั่วโมง 3 hours had passed. 3 ชั่วโมงผ่านไป Finally, they called me up. ในที่สุดเขาก็เรียกข้าพเจ้าครับ It was a lady manager. เป็นผู้จัดการผู้สุภาพสตรี She asked me, เธอก็ถามว่า Mr. Sulite, it says here in your resume that you are an Adventist. Mr. Sulite It says here that you are an Adventist. ในประวัติที่ท่านเขียนนี่ท่านเป็น Adventist ใช่ไหม Are you aware that you are applying in a department store and we need more people during Saturday? เธอจะคิดอะไรมั่งไหม ที่จะมาในศูนย์การค้าของเราเพราะว่าเราจะต้องการคนงานมากขึ้นในวันเสาร์ I have Adventist friends and as far as I know they don't work during Saturday. ฉันมีเพื่อนที่เป็น Adventist นะครับเขาไม่ทำงานในวันเสาร์ So we might have a problem with you. แต่ว่าอาจจะมีปัญหาสำหรับเธอนะ And I answered to her, Ma'am, this is my concern. I can make it up in another days. ข้าพเจ้าก็ตอบว่าท่านครับนี่เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าตระหนักดีอยู่ข้าพเจ้าอาจจะทำในวันอื่นๆได้ But please give Saturday as my straight day off. ก็ขอให้วันเสาร์เป็นวันที่ผมไม่ต้องทำงานได้ไหมครับ And she answered to me that I cannot guarantee you anything. สุภาพผู้จัดการนั้นก็บอกว่าฉันไม่สามารถรับรองอะไรกับเธอได้ So these are the requirements. You have to comply it all and be back on Friday. แล้วก็นี่เป็นเอกสารที่เธอจะต้องไปกรอกมาให้เรียบร้อยแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์ And I was so determined to work. I was so excited. I have complied all the requirements. และข้าพเจ้าอยากจะทำงานเป็นอย่างมากก็เลยกรอกข้อความไปประวัติอะไรต่างๆให้ครบถ้วนเรียบร้อย Then Friday came. I reported to another manager. และข้าพเจ้าเมื่อถึงวันศุกร์ข้าพเจ้าก็ไปรายงานตัวกับผู้จัดการอีกคนหนึ่ง This time, it's a guy. แต่คราวนี้ผู้จัดการนี้เป็นผู้ชาย And he said to me, Mr. Sulite, Mr. Sulite this is your ID. You are assigned in the school supply section and you will start tomorrow. School supplies. เขาบอกนี่เป็นบัตรประจำตัวของเธอเอาไปอยู่แผนกสินค้านักเรียนมาทำงานพรุ่งนี้ And he's about to leave because he was in a hurry. แล้วก็คนนั้นก็ดูเหมือนกำลังจะรีบไปเพราะว่าเขากำลังรีบอยู่ That sounds Filipino. Not the lead. And then I asked him to, Sir, please stay. I have a concern with you. เขาก็บอกคุณครับเดี๋ยวบอกอยากจะบอกอะไรกับผู้จัดการหน่อย And then he sat down and okay, tell me right away, what is it? เขาก็นั่งลงเขาบอกแล้วมีอะไรเหรอ I said to him that it's really hard to tell him my request. มันยากนะที่จะบอกถึงการร้องขอของข้าพเจ้ากับผู้จัดการวันนี้ I said to him, Sir, I am a Seventh-day เขา Adventist. ก็บอกว่าโอ้ครับท่านครับผู้จัดการผมเป็น Seventh-day Adventist We do not work during Saturday. เราไม่ทำงานในวันเสาร์ It is our holiday มันเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ and we should be in the church. เราจะต้องมาอยู่ในโบสถ์ Can I ask Saturday as my straight day off? ขอวันเสาร์เป็นวันหยุดของผมได้ไหม So he shook his head and said, you are asking for an impossible request. เขาสั่นหัวเขาบอกว่าคุณกำลังขอสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ Because you are assigned in the selling area and here in the office we are not obliged to work during Saturday. และเธอได้ถูกเป้าหมายให้ไปทำงานอยู่ในที่ต้องทำ
โดยเฉพาะในวันเสาร์ So I told him that, sir, I did